ขณะเดียวกันเมื่อวานที่ผ่านมาค่ะทั้งคุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์นะคะแล้วก็คุณเผ่าภูมิเองก็ได้ออกมาแถลงเหมือนกันนะคะเกี่ยวกับการเดินหน้าในโครงการเงินดิจิทัลวอลเล็ตค่ะโดยคุณจุลพันธ์ก็ระบุว่าโครงการนี้ยังไม่สามารถที่จะระบุวันที่เริ่มโครงการได้อย่างชัดเจนเพราะต้องขึ้นอยู่กับการพัฒนาระบบด้วยไปฟังกันหน่อยค่ะยังเคาะวันไม่ได้ครับมันขึ้นกับการพัฒนาระบบด้วยซึ่งแน่นอนว่าเราพยายามเร่งรัดที่สุดในกระบวนการทำทุกอย่างแต่เราต้องรอบคอบโดยเฉพาะเรื่องของความเสถียรของตัวแอปพลิเคชันรวมถึงความมั่นคงปลอดภัยทั้งเรื่องของข้อมูลของประชาชนและราชการรวมถึงเรื่องของการทำ transaction ตัวเลขตัวเงินต่างๆเนี่ยต้องมีความมั่นคงและปลอดภัยเพราะฉะนั้นเราจะเร่งเกินไปกำหนดเวลาเพื่อบีบจนกระทั่งถึงเวลาแล้วเกิดปัญหาเนี่ยก็เป็นสิ่งที่เราไม่ปฏิบัตินะครับเพราะฉะนั้นยังยืนยันตามกรอบเดิมนะครับ1คือการลงทะเบียนในไตรมาส 3และการเปิดใช้ในไตรมาส 4ครับก็ยังได้ชี้แจงในประเด็นที่เกี่ยวข้องกับข้อกฎหมายให้ดำเนินการส่งสำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกาในการวินิจฉัยซึ่งล่าสุดที่ประชุมครม.เห็นชอบนะคะให้มีการส่งตีความการใช้แหล่งเงินของธกส.นะคะตามมาตรา 28 ของพรบวินัยการเงินการคลัง 2561 ว่าสามารถทำได้หรือไม่ดังนั้นก็จะส่งเรื่องให้กับคณะกรรมการกฤษฎีกาต่อไปแล้วก็ออกมาย้ำด้วยค่ะว่าการใช้เงินตามมาตรา 28เป็นไปตามนโยบายกึ่งการคลังซึ่งจะเริ่มต้นก็คือในเดือนตุลาคมค่ะเนี่ยจะเริ่มดำเนินการได้ตามกรอบของมาตรา 28 ซึ่งจะเริ่มต้นประมาณเดือนตุลาคมนะครับก็คงจะต้องใกล้ๆช่วงนั้นถึงจะมีการพิจารณาผ่านบอร์ดผ่านคณะรัฐมนตรีอีกครั้งหนึ่งด้วยนะครับต้องนำเข้าสู่คณะรัฐมนตรีในเรื่องของมาตรา 28 อีกครั้งหนึ่งในรายละเอียดระหว่างวันนี้จนกระทั่งถึงตุลาคมก็คงจะต้องดำเนินการอีกหลายอย่างในรายละเอียดให้ครบถ้วนนะครับในส่วนของคณะกรรมการกำกับซึ่งตั้งขึ้นมาแล้วก็คงต้องไปประชุมหารือเพื่อกำหนดรายละเอียดให้ครบนะครับรวมถึงเรื่องของการสอบถามกฤษฎีกาเพื่อให้เกิดความกระจ่างเราก็พร้อมดำเนินการในช่วงนี้ครับเหลืออีกเวลาอีก 4-5 เดือนนี้นโยบายกึ่งการคลังน้องงามอีกกึ่งหนึ่งก็คือการเงินก็คือกู้แหละครับจะธกส.ไหมอะไรนะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามก็ค่อนข้างชัดเจนว่าตุลาคมเดือนนี้เดือนอะไรครับเมษาพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหากันยาอีก5 เดือนจะชัดทุกอย่างจะชัดเจนนะครับซึ่งก็จะเข้าสู่ช่วงเวลาในการที่เปิดให้มันไตรมาสสุดท้ายแล้วนี่ก็ไตรมาส 4นะก็แจกเงินเลยนี่ใช่ไหมโอ้นะครับก็จะชัดเจนเดือนตุลานั่นหมายความว่าจะให้ร้านค้าเนี่ยลงทะเบียนไปก่อนถึงมีความชัดเจนเหรอครับท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการหรือเปล่าจริงไหมดูเหมือนเร่งรีบเลยนะคะปวดหัวนะปวดหัวเลยเหรอปวดหัวเลยตายแล้วนะครับถ้าเช่นนั้นไม่เป็นไรนะครับมาดูหลักเกณฑ์กันดีกว่าค่ะมาดูหลักเกณฑ์กันหน่อยเงื่อนไขในโครงการเงินดิจิทัลนะคะทั้งกลุ่มเป้าหมายต่างๆก็พอรับทราบกันแล้วต้องเป็นคนที่อยู่ในทะเบียนบ้านสัญชาติไทยอายุเกิน16 ปีนะคะไม่เป็นผู้ที่มีเงินได้พึงประเมินเกิน 840,000 บาทต่อปีภาษีเป็นผู้ที่มีเงินฝากกับธนาคารพาณิชย์และก็สถาบันการเงินเฉพาะกิจรวมกันไม่เกิน 500,000 บาทนะคะนอกจากนั้นก็มีแนวทางการเข้าร่วมโครงการนะคะต้องยืนยันตัวตนก่อนเข้าร่วมโครงการตรวจสอบสถานะบุคคลที่อยู่ตามทะเบียนบ้านต้องมีแอปพลิเคชันเพื่อสแกน QR Code ณร้านค้าในพื้นที่ตามทะเบียนบ้านด้วยนะคะเงื่อนไขในการใช้จ่ายก็คือการใช้จ่ายเชิงพื้นที่ระหว่างประชาชนและร้านค้าในระดับอำเภอ878อำเภอค่ะชำระเงินภายใต้โครงการต้องเป็นแบบพบหน้ากันนะคะเจอหน้ากันกำหนดให้ประชาชนใช้จ่ายกับร้านค้าขนาดเล็กและร้านสะดวกซื้อขนาดเล็กนะคะประเภทร้านค้าล่ะต้องเป็นร้านค้าที่สามารถรับการใช้จ่ายจากประชาชนขนาดเล็กรวมถึงร้านสะดวกซื้อไม่รวมห้างร้านค้าที่เป็นห้างค้าปลีกค้าส่งสินค้าขนาดใหญ่อันนี้ไม่รวมนะคะร้านค้าที่สามารถรับการใช้จ่ายจากร้านค้าไม่มีการกำหนดเงื่อนไขรูปแบบขั้นตอนคือการยืนยันตัวตนค่ะประเภทสินค้าล่ะกำหนดสินค้าที่เข้าร่วมโครงการยกเว้นเลยค่ะสินค้าที่ไม่สามารถเข้าร่วมโครงการได้สลากกินแบ่งรัฐบาลเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ยาสูบกัญชากระท่อมพืชกระท่อมไม่ร่วมโครงการนะคะผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับกัญชากระท่อมบัตรกำนันบัตรเงินสดทองคำเพชรพลอยอัญมณีน้ำมันเชื้อเพลิงก๊าซธรรมชาติไม่ร่วมโครงการค่ะขณะเดียวกันเงื่อนไขนะคะการใช้จ่ายระหว่างร้านค้าไม่กำหนดเงื่อนไขการใช้จ่ายเชิงพื้นที่ระหว่างร้านค้ากับร้านค้าระดับอำเภอและการชำระเงินภายใต้โครงการต้องเป็นแบบ
พบหน้าเท่านั้นนะคะ เฟสทูเฟสนะครับแล้วก็ยังมีเรื่องของคุณสมบัตินะครับของร้านค้าที่สามารถถอนเงินสดจากโครงการได้นะอันนี้ก็ชัดเจนนะครับว่าจะต้องเป็นร้านค้าที่อยู่ในระบบภาษี1 2 3ก็คือนะครับเป็นจด VAT นะ CI หรือ CIT นะครับหรือ PIT นะครับและเฉพาะผู้ที่มีเงินได้พึงประเมินตามมาตรา 40 วงเล็บ 8นะครับแล้วก็วิธีการใช้จ่ายเงินรอบที่1นี่ไงนะครับรอบที่1ก็คือระหว่างประชาชนกับร้านค้าขนาดเล็กจนถึงร้านสะดวกซื้อขนาดเล็กทีนี้มานิยามกันก่อนว่าร้านค้านะครับสะดวกซื้อขนาดเล็กเนี่ยก็คือชัดเจนแล้วว่าก็คือร้านสะดวกซื้อเอาตรงๆอ่ะ7-11อ่ะในปั๊มอ่ะคุณใช้ได้หมดนะครับแต่ข้างนอกเนี่ยก็จะต้องไปดูขนาดไหมว่านะครับเซเว่นข้างนอกเนี่ยเล็กก็มีกลางก็มีใหญ่ก็มีอันนี้ก็จะต้องยังไงแบบไหนนะครับงบประมาณก็500,000 ล้านบาทนะคะนำมาจากงบพศ 2568 152,700 ล้านบาทผ่านโครงการหน่วยงานของรัฐ 172,300 ล้านบาทแล้วก็บริหารจัดการเงินงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ 2567 อีก 175,000 ล้านบาทค่ะนะครับอันนี้ก็นะติดตามกันนะครับเอาละครับในช่วงนี้เราไปพักอย่างรวดเร็วช่วงหน้ากับดูหุ้นกันครับเรื่องของดอกเบี้ยกันก่อนอย่างที่เรียนคุณผู้ชมไปแล้วนะครับว่าเมื่อวานนี้ท่านนายกเชิญนะครับเบอร์ 1ของ4แบงก์ใหญ่ก็คือกรุงเทพกรุงไทยกสิกรไทยแล้วก็ไทยพาณิชย์นะครับเข้าไปหารือกันแล้วก็บอกว่าเป็นไปได้ไหมว่านะครับธนาคารพาณิชย์ใหญ่ทั้ง4แห่งนี้จะมีการพิจารณานะครับในเรื่องของดอกเบี้ยให้กับกลุ่มเปราะบางได้แล้วก็มีฟีดแบ็กกลับมาทันทีนะครับเพราะว่าเย็นนี้เนี่ยสมาคมธนาคารไทยนะครับจะมีการประชุมหารือกันเกี่ยวกับข้อหารือท่านนายกเมื่อวานนี้แต่ว่าอย่างไรก็ตามนะครับก่อนที่ถึงเย็นนี้ก็ปรากฏว่าวันนี้เนี่ยทางธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับก็มีการจัดงานเขาใช้คำว่าจัดงานนะครับMonetary Policy Forum ครั้งที่1นะครับ2567นะครับก็จัดโดยธนาคารแห่งประเทศไทยนี่แหละมีดร.ปิติดิษยทัศน์ผู้ช่วยผู้ว่าการสายนโยบายการเงินธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับก็ออกมาให้ความเห็นในเรื่องโครงการดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทด้วยนะครับน้องอามบอกว่าธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยไม่ได้ขัดข้องนะครับกับภาพรวมของโครงการที่รัฐบาลจะมีมาตรการออกมากระตุ้นเศรษฐกิจเพียงแต่ว่าในเรื่องของรูปแบบเนี่ยหากเป็นไปได้เนี่ยก็อยากจะนะครับให้เจาะจงเฉพาะกลุ่มที่ลำบากและคุ้มค่ากับเม็ดเงินนะครับแล้วก็ประหยัดเงินงบประมาณด้วยแล้วก็เป็นไปตามกรอบที่ควรจะเป็นส่วนการดำเนินการนะครับที่รัฐบาลจะใช้แหล่งเงินจากธกสเนี่ยแบงก์ชาติก็ไม่ได้มีอำนาจในการตัดสินใจว่าทำได้หรือทำไม่ได้ก็คงจะต้องส่งให้กฤษฎีกาตีความให้ชัดเจนก่อนว่าจะสามารถใช้แหล่งเงินตามมาตรา 28 พรบวินัยการเงินการคลังของรัฐนะครับได้หรือไม่แล้วก็คงจะต้องขึ้นอยู่กับบอร์ดของธกสว่าจะตัดสินใจอย่างไรนะครับเพราะว่าอย่างที่เรียนนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าธนาคารแห่งประเทศไทยไม่ได้มีเขาเรียกอะไรนะครับไม่ได้มีอำนาจนะครับในการที่จะไปจัดการเรื่องราวเหล่านี้หรือว่าไปบอกว่าได้หรือไม่ได้นะครับแต่ว่านะครับนอกเหนือจากเรื่องนี้แล้วเนี่ยเรื่องหลักๆเลยนะครับวันนี้ก็คือธนาคารแห่งประเทศไทยมาชี้แจงว่าจริงๆดอกเบี้ยเนี่ยมันไม่ใช่เครื่องมือหลักในการแก้หนี้ใช่ไหมน้องอามใช่ค่ะดร.ปิตินี่แหละค่ะออกมาพูดเรื่องนี้นะคะหลังจากที่เมื่อวานที่ผ่านมาผู้บริหาร4ธนาคารใหญ่เข้าพบท่านนายกนะคะไปหารือเรื่องการปรับลดอัตราดอกเบี้ยนะคะดร.ปิติระบุค่ะว่าหากว่าเป็นการมุ่งเน้นช่วยเหลือกลุ่มเปราะบางก็สอดคล้องกับแนวทางของแบงก์ชาติที่จะดูแลกลุ่มนี้ตั้งแต่หลังโควิดมาแล้วส่วนทางสมาคมธนาคารจะมีมาตรการอย่างไรออกมาขึ้นอยู่กับสมาคมธนาคารเป็นเรื่องของกลไกตลาดค่ะซึ่งหากเป็นการช่วยกลุ่มเปราะบางถือว่าเป็นเรื่องที่ดีที่ผ่านมาเองธนาคารพาณิชย์ก็ให้ความร่วมมือที่ดีนะคะในการเข้าไปช่วยเหลือกลุ่มเปราะบางอย่างต่อเนื่องและหากธนาคารพาณิชย์มีมาตรการใหม่แบงก์ชาติก็พร้อมที่จะรับฟังและหากเป็นมาตรการที่ดีก็พร้อมเช่นเดียวกันค่ะอัตราดอกเบี้ยไม่ใช่เครื่องมือหลักในการแก้ไขปัญหานี้ซึ่งการลดอัตราดอกเบี้ยเป็นเพียงการช่วยบรรเทาปัญหาเท่านั้นในต่างประเทศแม้ว่าจะมีการลดดอกเบี้ยนะคะแต่ก็ไม่สามารถแก้ปัญหาหนี้สูงได้ค่ะปัจจัยหลักที่จะแก้หนี้คือต้องทำให้รายได้เนี่ยเพิ่มขึ้นจากแรงส่งที่ไม่เกี่ยวกับดอกเบี้ยเช่นการส่งออกดีขึ้นการผลิตที่สูงขึ้นนะคะดร.ปิติยังยืนยันค่ะว่ากนง.พร้อมปรับดอกเบี้ยนะคะแต่ต้องไปดูว่ามันมีปัจจัยใหญ่ๆอะไรเข้ามาหรือไม่และผลกระทบที่เกิดขึ้นมีความยั่งยืนขนาดไหนมีนัยยะต่อนโยบายเพียงพอที่จะปรับอัตราดอกเบี้ยหรือไม่ขณะที่อีกท่านหนึ่งค่ะคุณสุรัตน์แทนบุญ
ผู้อำนวยการอาวุโสฝ่ายนโยบายการเงินธนาคารแห่งประเทศไทยท่านก็มองว่าการปรับลดอัตราดอกเบี้ยเพื่อช่วยแก้ปัญหาหนี้ช่วยลดภาระหนี้จะทำได้เพียงแค่ระยะสั้นเท่านั้นเพราะว่าจะส่งผลให้เกิดยอดคงค้างหนี้ที่เพิ่มขึ้นในระยะยาวค่ะและเกิดการก่อหนี้เพิ่มขึ้นอีกธนาคารแห่งประเทศไทยส่งผลต่อการเติบโตทางเศรษฐกิจระยะยาวทำให้แบงก์ชาติมองว่าอัตราดอกเบี้ยระดับปัจจุบันที่อยู่ที่ 2.5% เหมาะสมที่จะช่วยกันเสริมสร้างเสถียรภาพทางเศรษฐกิจและรองรับความเสี่ยงในระยะยาวนะคะอันนี้ภาษาผมก็คือนะครับคุณสุรัตน์นะครับผู้อำนวยการอาวุโสฝ่ายนโยบายการเงินของแบงก์ชาติเนี่ยกำลังส่งสัญญาณถึงธนาคารพาณิชย์นะว่าก็จริงๆแล้วเนี่ยเขาบอกว่าแหมไอ้เรื่องของการลดดอกเบี้ยช่วยแก้ปัญหาหนี้เนี่ยนะครับมันจะลดภาระได้เพียงระยะสั้นๆเท่านั้นแต่จะส่งผลให้เกิดยอดคงค้างหนี้เพิ่มขึ้นในระยะยาวนะอย่างที่บอกว่าเมื่อก่อนแหมจริงๆไม่แน่ใจนะครับขอโทษทีเรื่องของตารางนะครับผลประกอบการของธนาคารเนี่ยหาเจอไหมครับถ้าหาเจอขึ้นให้หน่อยเถอะจะดูว่าตัวเลข NPL นะครับมันขยับขึ้นยังไงแบบไหนนะ9ธนาคารพาณิชย์นะของธนาคารพาณิชย์เนี่ยครับ9แบงก์นะครับ9ผลประกอบการ9ธนาคารพาณิชย์เนี่ยนะครับที่เมื่อวานนี้ม่วนก่อนเราก็ดูกันเราดูเนี่ยวันจันทร์ละนะครับว่าไอ้ตัวเลขนะครับ NPL coverage ratio ตัวนี้ขอบคุณมากครับนะครับเนี่ยขึ้นมาเนี่ยเห็นไหมครับว่าของแบงก์เทพเนี่ยไตรมาสที่4เนี่ยนะครับเปรียบเทียบไตรมาสแรกของปีนี้กับไตรมาสที่4ของปีที่แล้วเนี่ยมันอยู่ที่ 9.3% นะ 9.3% นี่มันสูงมากนะครับแล้วถ้าสมมุติว่าถ้ามีการลดดอกเบี้ยอีกนะครับแล้วเกิดการกู้อีกนะครับแล้วก็ลดดอกเบี้ยลงไปแล้วเนี่ยนะครับยังมีปัญหาว่าผู้กู้เนี่ยไม่มีความสามารถในการชำระอีกเนี่ยนะครับมันก็จะเป็นประเด็นแล้วก็มันจะเป็นประเด็นส่งมาถึงเรื่องของกำไรสุทธินะครับที่บอกว่าแบงก์เทพเนี่ยนะครับไตรมาสแรกของปีนี้กำไร 15,000 กว่าล้านเนี่ยนะครับอันนี้แน่นอนว่ากำไรมันก็จะลดลงกำไรลดลงถามว่าเกิดอะไรขึ้นครับเอาง่ายๆก่อนเลยนะตามภาษานะครับคนทำข่าวหุ้นเนี่ยก็บอกว่าหุ้นคุณร่วงแน่ๆนะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยมันจะมีอะไรตามอีกเยอะแยะมากมายนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็ค่อนข้างชัดเจนนะว่าคุณสุรัตน์นะครับผู้อำนวยการอาวุโสนะครับฝ่ายนโยบายการเงินของธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยก็ออกมาเตือนแต่ถามว่าแบงก์พาณิชย์เขารู้ว่าโอ้เขารู้นะลงไม่ต้องบอกเขาหรอกอันนี้ไม่เป็นไรนะครับก็เขารู้อยู่แล้วแต่เพียงแต่ว่านะครับนี่ก็เป็นการออกมากระตุกเตือนนะครับเท่านั้นเองว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับมันนิทารี่นะครับวันนี้นะโครงการอะไรสักอย่างดูสินะครับแวบๆนะครับก็จำไม่ได้ซะแล้วนะครับก็เป็นMonetary Policy Forum ครั้งที่1/2567นะครับนี่ก็นะครับก็คงต้องติดตามกันต่อไปส่วนเรื่องของนะครับเมื่อวานนี้คณะรัฐมนตรีได้มีมตินะครับบอกว่ารับทราบและเห็นชอบตามที่กระทรวงการคลังเสนอนะครับบอกว่าเป็นเรื่องของนะครับรับทราบเห็นชอบหลักการการดำเนินโครงการเงินดิจิทัลวอลเล็ตใช่ไหมครับแล้วก็เมื่อวานก็ออกมาแถลงการเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะโดยเรื่องนี้ล่ะค่ะคุณประกรณ์ นิมพันธ์นะคะเลขาธิการคณะกรรมการกฤษฎีกาได้เสนอความเห็นของสำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกาประกอบการพิจารณากับครม.ด้วยนะคะที่เกี่ยวข้องกับการดำเนินโครงการเติมเงินดิจิทัลวอลเล็ตค่ะโดยสำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีการะบุว่าตามหนังสือที่อ้างถึงสำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรีขอให้สำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกาเสนอความเห็นในส่วนที่เกี่ยวข้องกับการดำเนินโครงการเติมเงินดิจิทัลวอลเล็ตนะคะเพื่อประกอบการพิจารณาของครม.โดยด่วนความละเอียดเนี่ยนะคะทราบแล้วสำนักงานกฤษฎีกาเองก็พิจารณาแล้วเห็นว่ากรณีที่กระทรวงการคลังในฐานะที่เป็นฝ่ายเลขานุการคณะกรรมการนโยบายโครงการเติมเงินดิจิทัลเสนอครม.รับทราบผลการรวบรวมข้อมูลความเห็นข้อเท็จจริงและข้อเสนอแนะของหน่วยงานต่างๆและความเห็นชอบในหลักการกรอบหลักการโครงการและมอบหมายหน่วยงานตามที่คณะกรรมการเสนอเป็นกรณีที่อยู่ในอำนาจหน้าที่ของครม.มาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ